บอกเลยว่าร้อนแรงมากคือมันเป็นเปลผ้าทอแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกสักทีตัวนี้คือเปลผ้าทอที่ทอมาจากผ้าสำลีทั้งผืนบอกเลยว่านุ่มและนิ่มขนาดเนี่ยจะมีความใหญ่รับน้ำหนักได้เยอะใช้ได้ยาวๆและสีของผ้าเปลเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายแต่ถ้าสีพื้นเนี่ยจะหมดไวก็ต้องขออภัยด้วยและไม่ต้องกลัวสินค้าเนี่ยตรงปกไม่ได้จกตาสามารถแวะมาดูที่หน้าร้านก่อนได้เพราะเราเป็นผู้ผลิตเปลผ้าทอโดยเฉพาะรวมไปถึงตัวโครงไม้ที่ไว้แขวนเปลผ้าทอทางร้านเราก็เป็นผู้ผลิตอีกเช่นเดียวกันประกอบไม่ได้ยากไม่ได้ให้ไม้ไปประกอบทีละท่อนโครงไม้แขวนเปลผ้าทองเราพับได้และสุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจอยากรอช้าบอกเลยว่าตอนนี้เหลือน้อยแล้ว